ศาลาสุจิบุรีโอเค เปิดเสียง เปิดกล้อง เปิดอินเทอร์เน็ต เฮ้ย สบายดีแก้ว สบายดีหมูหยอง สบายดีข้าวเหนียว สบายดีซิง สบายดีกล้วยหอม สบายดีมึงคุณสบายดีหมูหยองสบายดีข้าวเหนียว สบายดีสิง สบายดีกล้วยหอม สบายดีมงคลสบายดีแก้ว สบายดีข้าวเหนียว สบายดีสิง สบายดีกล้วยหอม สบายดีมงคลสบายดีแก้ว สบายดีหมูหยอง สบายดีสิง สบายดีกล้วยหอม สบายดีมงคลสบายดีแก้ว สบายดีหมูหย่อง สบายดีข้าวเหนียว สบายดีกล้วยหอม สบายดีหมู่เพื่อน สั่นดีน่ะ เดี๋ยวก่อน สิง นี่มันกลุ่มวิดีโอคอล vegetarian กลุ่มกินผักหมักไม้ใด เจ้ามาผิดกลุ่มแล้ว โอเค ขอโทษหลายๆบ๊ายบาย มาเริ่มการประชุมกับหัวข้อที่หนึ่งโรงเรียนยังจะบ่เปิดจนฮอดเดือนหก โอ้ไม่อย่างเกาะ โอ้เท่ว่ะ ไปยังก็ยังบ่เปิด เพราะโควิด ไผ่แมนโควิด มันมาฮ้อนหมู่บ้านเฮาเมื่อ -19 หยุดบ่ต้องอธิบายอีก เปิด YouTube แล้วค้นหาศาลาสุจิบุริมีวิดีโออธิบายโควิด 19 อยู่หั่นกดเบิงเมื่อต้องการ โอเค พวกเขาต้องหลบอยู่ในบ้าน เพื่อให้มั่นใจว่าโควิด 19 จะบ่กลับมาอีก1 เดือนที่บ่ได้เจอหน้ากันค่อยละคิดถึงพวกเจ้า คอยก็คิดถึงพวกเจ้า คิดถึงมากไรมากลี่ คิดถึงโรงเรียน คิดถึงนายครู คอยก็คิดถึงนายครูคือกัน หัวข้อที่ 2 ที่จะเว้ากันก็คือ What are we going to do in May พวกเขาจะเฮ็ดอย่างดีในเดือนพฤษภา ก็น่าจะสิ่งที่ได้เฮ็ดผ่านมาในเดือนก่อน แล้วเดือนก่อนพวกเจ้าได้เฮ็ดอย่างแดอยู่บ้าน ค่อยก็กิน และก็กิน และก็โทรศัพท์ และก็นอน เป็นเดือนที่เมื่อยหลายเพราะต้องได้ไปช่วยเวียกปลูกพักปลูกสวนกับพ่อตู้ คอยกระทวนบทเรียน และเฮ็ดเวียกบ้าน ที่นายครูให้มาก่อนพักของเรียน ค่อยก็เล่นเกมและเดี๋ยว เมื่อกี้นี้เจ้าว่าเวียกบ้านวะมงคล คอยเฮ็ดแล้วกาว่าโรงเรียนจะเปิด แล้วจะส่งให้นายครูเลย โอ้พระเจ้ากล้วย ค่อยลืมเห็ดเลย ขอกายได้บ่ บ่ได้ติเจ้าต้องเฮ็ดเองเพื่อฝึกฝนตัวเอง เจ้ากำลังให้อยู่บ่ คอยช่วยเจ้าก็ได้โทรมาถามตัวที่เจ้าบ่เข้าใจ แล้วคอยจะอธิบาย เอายังเหลืออีกตั้ง2 ทิศพุ่นนะก่อนโรงเรียนจะเปิด ขอบใจหลายๆ เด้อมงคล คอยว่าแล้วทำท่าให้แน่นอน ทุกคนพักกินกะแล้ม สีเขียวว้าหมูหยอง กินสีเขียวบ่ได้สมบอก ในเวลาวางแบบนี้เจ้าออกไปหลินบ้านไก่กับบ่ได้เสี่ยงอันตรายกับเสื้อพยาธิให้โควิด ในเดือน5เขาต้องเฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์หลายๆอยู่บ้าน ทวนบทเรียนอ่านหนังสือเพื่อให้สมองตื่นตัว รักษาสุขภาพด้วยการกิน แนวที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย และมันออกกำลังกายเรื่อย ช่วยเวียกพ่อแม่ แต่พอค่อยเป็นนักบัญชีค่อยบ่ฮู้ว่าจะช่วยเวียกธุรกิจจังได ค่อยหมายถึงเวียกเฮือน ปัดขวดถุงอนามัยเฮือนซักเครื่องล้างจานเขือหมาเขือแมวเขือเป็ดเขือไก่ ๆ เกลือค่อยน ลิ้นเกมเบิ่งการ์ตูนได้ แต่ก็ต้องประหยัดไฟช่วยพ่อแม่ลิ้นหลายโพดเสียค่าไฟ และการประชุมมื้อนี้ก็ต้องได้จบลง ลาก่อน เจอกันในวิดีโอต่อไป ศาลาสุจิบุรี